นี่หัวใจแกถูกหมากินไปแล้วหรือไง ใจเย็นนะคะคุณน้าเป็นอะไรกันคะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เห็นทานข้าวภายในทำไมทะเลาะกันงั้นน่ะ คือน้องสาวผมมาสิน้าขอไอ้ลูกเวรเนี่ยขอยืมเงินมันแทนที่มันจะช่วยน้ามัน กลับไม่ช่วยสักที ดูน้ำใจมันสิ พ่อครับ ถ้าผมจะให้น้าหรือให้ใครยืมเงินเนี่ยข้อแรกเลยนะครับ ผมจำเป็นต้องมีเงินก่อนใช่ไหมครับพ่ออ่ะแล้วพ่อดูสิเนี่ยเงินในบัญชีผมมีเท่านี้คุณดูสิจะให้ใครยืมได้อ่ะ 100,000 บาท เงินเข้า100,000ค่ะ นี่แกจะบอกว่าแกยังไม่มีเงินอีกเหรอ